สวัสดีค่ะวันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะคะคือการใช้ดาวตกหรือสะเก็ดดาวเนี่ยแหละค่ะมาช่วยในการติดต่อสื่อสารทางวิทยุสมัครเล่นระยะไกลหรือที่เรียกว่า meteor scatter นะคะครับผมข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารวิเคราะห์กับพวกคู่มือของนักวิทยุสมัครเล่นเลยค่ะคือเราอยากจะมาเจาะลึกทำความเข้าใจกันว่าหลักการมันเป็นยังไงทำงานยังไงกันแน่ครับคือแนวคิดหลักๆมันก็คือเราอาศัยร่องรอยไอออนนะครับที่มันเกิดขึ้นตอนสะเก็ดดาวเล็กๆส่วนใหญ่ก็ขนาดประมาณเม็ดทรายเองครับพุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกแล้วก็เผาไหม้ไปตรงชั้นบรรยากาศ E สูงขึ้นไปก็ราวๆ90ถึง120กิโลเมตรค่ะไอร่องรอยไอออนที่เกิดขึ้นแป๊บเดียวนี่แหละครับมันทำหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อนหรือทำให้สัญญาณ VHF มันกระเจิงออกไปได้ไปถึงสถานีที่อยู่ไกลๆได้ถึงประมาณ 2,000 กว่ากิโลเมตรเลยครับ 2,250 กิโลเมตรประมาณนั้นโหแค่คิดว่าใช้ฝุ่นดาวตกที่เรามองไม่เห็นมาส่งสัญญาณได้นี่ก็น่าทึ่งแล้วนะคะแล้วร่องรอยไอออนเล็กๆที่ว่าเนี่ยค่ะมันทำหน้าที่สะท้อนคลื่นวิทยุได้ยังไงคะแบบละเอียดขึ้นอีกนิดนึงค่ะครับคือพอสะเก็ดดาวมันเข้ามาเร็วมากๆใช่ไหมครับมันก็เสียดสีกับอากาศในชั้นบรรยากาศความเร็วสูงๆเนี่ยมันทำให้อากาศรอบๆตัวมันร้อนจัดแล้วก็แตกตัวเป็นไอออนกลายเป็นเหมือนท่อพลาสมาสั้นๆชั่วคราวอ๋อค่ะท่อไอออนนี่แหละครับที่มันสามารถกระเจิงคลื่นวิทยุที่เราส่งขึ้นไปให้มันเบนทิศทางกลับลงมาที่พื้นโลกในจุดที่ไกลออกไปอันนี้เราเรียกว่า forward scatter หรือการกระเจิงไปข้างหน้า แล้วสัญญาณที่ได้ยินเป็นยังไงคะสัญญาณที่รับได้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะสั้นมากๆครับเป็นห่วงๆที่เขาเรียกว่า pings พิงครับอาจจะแค่เสี้ยววินาทีหรือไม่กี่วินาทีเองแต่ว่ามันก็เพียงพอสำหรับโหมดดิจิทัลสมัยใหม่ๆที่ออกแบบมาสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะอ๋อแสดงว่าไม่ใช่สัญญาณต่อเนื่องเหมือนเราคุยปกติแต่เป็นเหมือนสัญญาณสั้นๆที่ต้องอาศัยจังหวะดาวตกพอดีถูกต้องเลยครับมันต้องอาศัยจังหวะแล้วก็มีจุดสำคัญทางฟิสิกส์ที่น่าสนใจมากคือเรื่องความถี่ที่ใช้ ความถี่เหรอคะครับความถี่กับระยะเวลาของปิงเนี่ยมันสัมพันธ์กันคือระยะเวลาของปิงมันจะสั้นลงเร็วมากถ้าความถี่สูงขึ้นพูดง่ายๆคือถ้าความถี่สูงขึ้น2เท่าเวลาที่สัญญาณสะท้อนได้จะสั้นลงไปถึง4เท่าเลยนะครับโหต่างกันเยอะเลยนะคะใช่ครับนี่เลยเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมย่านความถี่ต่ำกว่าอย่างเช่น50เมกะเฮิรตซ์หรือที่เรียกว่าย่าน6เมตรนะครับมันถึงมักจะให้ผลดีกว่าย่าน144เมกะเฮิรตซ์หรือ2เมตรสำหรับหมวดดิจิทัลอย่างMCSK 144ที่พูดถึงกันบ่อยอ๋อเพราะปิงมันยาวกว่าๆครับผมปินยาวกว่าก็ถอดรหัสข้อมูลได้ง่ายกว่าโอกาสสำเร็จมันก็เลยสูงกว่าที่144เมกะเฮิรตซ์เนี่ยปิงส่วนใหญ่มันมักจะสั้นเกินไปทำให้การติดต่อนี่ท้าทายกว่าพอสมควรเลยครับอันนี้น่าจะเป็นข้อมูลสำคัญมากๆสำหรับนักวิทยุเลยนะคะแสดงว่าการเลือกใช้ความถี่นี้มีผลโดยตรงเลยแล้วนอกจากความถี่มีปัจจัยอื่นอีกไหมคะมีครับก็มีเรื่องขนาดกับความเร็วของสะเก็ดดาวด้วยครับถ้าใหญ่กว่าเร็วกว่าก็มีแนวโน้มจะสร้างร่องรอยไอออนที่หนาแน่นกว่าอยู่นานกว่าค่ะแล้วก็ด้วยความเร็วที่สูงมากๆของดาวตกเนี่ยบางทีมันก็มีปรากฏการณ์อื่นเข้ามาเกี่ยวด้วยอย่าง Doppler shift Doppler shift เหมือนเสียงรถพยาบาลหรือเปล่าคะคล้ายๆกันเลยครับคือความถี่ของสัญญาณที่สะท้อนกลับมามันเปลี่ยนไปนิดหน่อยจากความเร็วของตัวดาวตกเองแต่โหมดดิจิตอลอย่าง MSK 144เนี่ยเขาก็ออกแบบมาเผื่อเรื่องนี้ไว้ระดับหนึ่งแล้วครับ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะทีนี้มาถึงเรื่องการใช้งานจริงบ้างนอกจากจะต้องรอจังหวะดาวตกแล้วเนี่ยยังมีเรื่องตำแหน่งทิศทางอะไรพวกนี้อีกใช่ไหมคะเห็นในเอกสารเขาเน้นเรื่องเรขาคณิตด้วยใช่เลยครับปัจจัยเรื่องเรขาคณิตนี่แหละครับที่ทำให้นักวิทยุต้องวางแผนกันพอสมควรเลย อย่างแรกก็คือระยะทางครับระหว่างสถานีส่งกับสถานีรับต้องอยู่ในช่วงที่เหมาะสมคือประมาณ400ถึง2,250กิโลเมตรอืมค่ะถ้าใกล้ไปหรือไกลเกินไปมันก็ไม่เกิดการสะท้อนที่ดีพออย่างที่สองคือตำแหน่งที่เกิดการสะท้อนบนท้องฟ้าจุดนั้นต้องเป็นจุดที่ทั้ง2สถานีสามารถมองเห็นร่วมกันได้ในทางวิทยุค่ะแล้วก็3คือทิศทางของสายอากาศที่เราใช้
ต้องหันไปในบริเวณที่คาดว่าดาวตกจะสร้างร่องรอยที่เหมาะสม ไม่ใช่หันตรงไปที่สถานีปลายทางเสมอไปนะครับ ฟังดูต้องใช้ทั้งความรู้ การคำนวณแล้วก็โชคด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วยังต้องใช้กำลังส่งสูงสายอากาศแบบดีๆที่เน้นทิศทางได้ เพื่อส่งพลังงานไปให้ถึงจุดนั้น แต่ก็คงต้องไม่แคบเกินไปจนพลาดเป้า ถูกต้องครับมันเป็นการผสมผสานกันจริงๆครับระหว่างวิทยาศาสตร์ เทคนิค แล้วก็จังหวะของธรรมชาติ สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญของการสื่อสารแบบ Meteor Scatter นี่ก็คือการใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นแค่แวบเดียวจริงๆ เพื่อขยายขอบเขตการติดต่อสื่อสารในย่าน VHF ให้ไปได้ไกลขึ้นมากๆ เป็นวิธีที่ท้าทายแต่ก็คงน่าตื่นเต้นมากๆสำหรับคนในวงการวิทยุสมัครเล่น ครับผม แล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ การที่เราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีอย่างเช่นโหมดดิจิตอล MSK144 ที่ว่าเนี่ยมาใช้ประโยชน์จากร่องรอยที่มองก็ไม่เห็น เกิดขึ้นแค่เสี้ยววินาที ให้มันใช้งานได้ค่อนข้างน่าเชื่อถือ มันก็แสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดนะครับในการประยุกต์ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์ทางวิศวกรรม เพื่อเอาชนะข้อจำกัดของธรรมชาติ จริงด้วยค่ะ เป็นวิธีการสื่อสารที่ไม่เหมือนใครจริงๆเลย ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดักจับสัญญาณจากดาวตกเลยนะคะ ใช่ครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับ มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกัน คือในเมื่อเราสามารถใช้ประโยชน์จากร่องรอยดาวตกที่มันเกิดขึ้นแป๊บเดียว คาดเดาก็ยาก ได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย มันจะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆ อีกไหม ที่เกิดขึ้นแค่ชั่วคราวเหมือนกัน ในชั้นบรรยากาศหรือในอวกาศใกล้ๆโลกเราเนี่ย ที่อาจจะมีศักยภาพซ่อนอยู่ แล้วก็กำลังรอให้เราค้นพบวิธีนำมาใช้เพื่อการสื่อสารในรูปแบบใหม่ๆในอนาคตได้อีก ก็น่าคิดจริงๆค่ะ